งจำไรบรรยากาศก็ดีฝนก็ตกเย็นชุ่มฉ่ำม่วนจะว่าออกทริปนะไปบ่ไปน้ำกันข่าวลาวเที่ยวไทย เที่ยวไทยครั้งแรกในชีวิตชื่อได้บอกคือน้อยคือแรงงานต่างดาวต้องมอบให้จนสุภาพมันผ่าน เมื่อแห้งฝนตกกับโบมือฝนตกกับสิมืออ่ะพี่น้องเอ้ยพวกมาจากเมื่อแห้ง เมื่อแล้วคิด ฝ ฮอน ด ตกกับยังสิมืออ่ะ คิดฮอดเช้าหน่อย สาวใส่เมียกับมานะ เช้าอยู่สิ นะสาวอยู่ซิเออกราบสบายดีพี่น้องสบายดีสวัสดีFCทุกคนเนาะยินดีต้อนรับต่อทุก2บ่าวทุกคนยินดีด้วยพี่น้องมื้อนี้บ่าวทุกจะออกเดินทางไปส่งบ่าวคำแสงแล้วก็ไปเวียกด้วยเนาะเพราะว่าบ่าวทุกหันมีนัดพี่น้องคือมี2ยูทูบเบอร์จากไทยเนาะพี่น้องเป็นชวนไปหลอกเล่าวไต่สีแฝงเล่าวไต่นี่แหละก็คือบ่าวน่ายสาระดีโอเนาะพี่น้องเป็นสิถามมาทางปากเซ่พี่น้องเป็นในส่วนว่าเพิ่นว่าว่างบ่บ่าวทุกก็ว่าว่างพอดีดำหน้าแล้วพอดีเนาะพี่น้องอ้ายเราก็ชวนมาเพราะว่าอ้ายเรานัดไว้ตั้งแต่ดนแล้วพี่น้องว่าเราสิมาเล่าวไต่เราสิมายามเด้อพี่น้องแล้วก็ได้ชวนว่าไปเลาะทางนั้นจำปาสักอัตตปือบ่แล้วว่าบ่าวทุกก็เลยว่าไปที่พอดีมีหมู่ออกทริปเลยเนาะเพราะว่าบ่าวทุกไปแต่ละเทื่อก็ไปแต่ผู้เดียวหั้นนะมีคนชวนก็ได้ว่าห่วยแต่แห้งคักเลยเนาะพี่น้องไป2คนมันจังม่วนแต่ถือโอกาสไปส่งบ่าวคำแสงกับเวลาดเลยเนาะพี่น้องอยากเมื่อแห้งเพิ่นว่า ไปทางกาปากซีเด้อพี่น้อง คือสิอยากเมื่อแห้งเนาะ จังเหมือนเลยได้ว่าอาทิตย์หนึง ว้ายสิไปถึงไปถึง นายจะอาทิตย์หนึงพอดีนายจะ7 มื้อพอดีนะ มันหา6 มื้อ มื้อนี้วันหยังจันทร์มาวันจันทร์กลับวันจันทร์ 7 มื้อเนาะไปเดี๋ยวรถจักรไปส่งเวลาดเนาะแล้วก็อันไปกันน้อยๆแน่น้อยๆหันจะเอารถไอดอนไปเนาะเพราะว่ามีเวียกสิไปธุระหยุดปล่อยจะเอาไปปากเซ่เลยเพราะว่าปล่อยนะจะเอารถออกไปเลยได้ออกทริปเลยแล้วก็ส่วนน้อยๆหันจะเอารถไอดอนไปส่องเมฆแล้วก็กลับเนาะนี่จะบ่าวฝึกไปผู้เดียวไปฝนตกสะพานขาดแล้วพี่น้องมันจะใส่ถุงข้างไม่แล้วแบบมันจะใส่เป็นข้างไม่ก็คือขามเพื่อเนาะตรงนี้ก็เป็นขามเพื่อทางเรือของปีนุ่นเพื่อเดี๋ยวเด็กจะฝนตกหัวอากาศใส่เดือนนี้โอ้น้ำขึ้นลายเลยมันสิอ้วยละอยู่บ่เด้นักเป็นหนักอ้วยเอาเพื่ออันฝนตกน้ำขึ้นครัวเขาก็ไปแล้วเนาะพี่น้องเขาจะใส่เส้นทางเพื่อแทนตอนนี้รถก่อนที่มันสิอ้วยขึ้นเนี่ยไปหนาละเอียดเดียว2 คันหรือว่าขามของข่อยก่อนบ่อันนี้จังหวะ เจ้าขึ้นไปแล้วเจ้าอวยก่อน เอาทั้งขางเอาเขาทั้งขางที่ไอเส้นเพราะว่าเอาออกทั้งขางเอามันจะง่ายของข่อยนะแป้นนั่นนี่บ่ ฮะนี่ยืมแปะนั่นนี่ไปก่อนก็ได้เอาเขาทั้งขางแบบว่าข่อยสิซื้อออกไปเลยนะเขาทั้งนี้ออกทั้งนั้นจะเสร็จนะถ้ามันออกทั้งซื้อนี่รถน้อยมันออกง่ายอยู่แต่ว่ารถข่อยมันหนักมันอ้วยเนี่ยมันอ้วยบ่ได้
ว่าเจ้าขี่ขึ้นไปแล้วตั้งขาตั้งหมุนเอาได้อยู่ก็ค่อยหมุนให้ ขันหมุนน้ำกันหันได้อยู่ ตั้งไง บายสะ รถบอกหนักๆมันเนาะก็ขอไปอ้วยก็ได้สบายดีเดี๋ยวอันนี้ขอได้ บ่ได้ ถ่าย เลย ต บ่ อนขอลงขอจับ หลายกล่องฝันโอ้ดังมือนี่ละ ไม่ได้ขามเมื่อโดนเลยพี่น้องเลย น้ำขึ้นสูงนี่ น้ำคืนก็ไม่ขามเมื่อได้หรอกบ้านเจ้าขามเมื่อเมื่อปีเลย ถาม มานะก็ข้ามชมเดียวกันนี่แหละเราก็มี ว่าบัญญัติแรกมันขามนั้นก่อน ข้าม ถามแกล้ง เด้ครัวจบว่าพูดประเทศพูด บ้านเท่าผมไม่แข็งเนาะ ตะหยานแถนี่ ทางอยู่ไปเนี่ยอีกกันหนึงเดี๋ยว เป็นอะไร ช่วยไปขางเด้ เอารถเป็นไง รับก่อนหมุนบ่านี่ รถก่อยบักนักมันสมุนไหลประเดี๋ยว ได้ หมุนได้นี่หมุนบ่ได้ อันแหละยากคือรถใหญ่ เป็นลื้อได้ไม่น้อยช่วยก่อนฮะไอ้หรอนี่แหละแอดเวนเจอร์ของแท้พี่น้อง ได้ ต้องอีกสิน้องเอราด เอาเวนเจอร์เอาเวนเจอร์มึงมีให้ลูกอีกนอน ขาม น้ำมันคือไหล โอ้ฟอนใหม่เฮ้ย ขามเซโดน เปลี่ยนดิบ่นี่ ฟอนใหม่ฟอนต่อ ครึ่งให้แน่เด้อเอราดก็สิอยากถ่ายโหถ่ายคลิปอันนี้ตอนขามเหือขับเว้ย มันบ่มีห้อยคือรถดอก คักหลาย ปกติเฮาต้องขามเหือเถียวเนาะพี่น้องคันเฮาบ่มีเหืออันนี้จะเป็นเหือเถียวเขาจะเปลี่ยนกัน ท่านเท่าไหร่ เสือกก็บอกคือ ขั้นละ10,000บ่หรือเท่าไรแล้วปีนี้บ่ฮู้ปีกายขั้น 10,000 มันก็สิคืนตามอันนั้น อืม น้ำมัน จะว่าขึ้น15,000ก็บ่จักแต่ว่าอยู่นี่เขาจะเก็บแบบน้ำขึ้นหลายนะเอ้ยล่ะน้ำขึ้นหลายเขาจะเก็บค่าแพงขึ้น เพราะว่ามันใส่น้ำมันหลาย ทางบ่ทางเนาะ อืมงามบ่เอ้ยล่ะโอ้ยถ่ายวิดีโอก็ทิ้งให้แน่เด้อ หยานตกกับบ้าน ไปติดเสือกันพูดน้ำขึ้นสู ข้าง วหมากคือว่ามันไปน้ำอะไรข้าวหมาก ยอดนายนี่แบบพวงมาลัยนางขับ น่า รับข้างหน้า ข้ามน้ำกันจ้านั่นนี่ตัวลุยนี่แหละออกทริปย่ามฝนนี่แหละม่วนพี่น้องเอ้ยมันกำไรบรรยากาศก็ดีฝนก็ตกเย็นชุ่มฉ่ เจ้าแล้ว ำม่วนแต่ว่าออกทริปนะไปบ่ไปน้ำกัน น้ำฝนเมื่อ เอามือน้ ยัง ฮะ ำมือน้ ดิ ฝนบ่ถึงกับกำน้ำเลยเนาะเด็กนอน ำ เนาะ 10 บาท บ่บ่ถึงกับกำน้ำเลยเนาะเด็กนอนเนาะต้องแดดเนาะ ได้กันยังรับก็ได้ โอ้ยหายใจแล้วแว่นตามั่วเลยแบบนี้นะอู้อ่ะไปดัดถ่ายตอนขึ้นเถอะนะพี่น้องเลยแต่ถามเฮ้ยจะไปยืนถ่ายยังไงต้องขับออก หมื่นบ่จักเลย ขยับรถนี่ก็ต้อง ไปเอาข่อยน้ำได้เฮ้ย เยียบออกเลย ก็แห้งดึงอยู่แล้วพี่น้องรถแง่ไม่แห้ง
อีก มาเสาะน้ำข่อยเดี๋ยวสิให้ไอ้รัดนั่งบ่อนนี่เนาะเขาจะเปลี่ยนจำพละเขาไว้ตรงนี้ ให้อายจะดอกนั่ง รถเขามันขนของหลายร้าย ขึ้นกะหญ้าคือน้องรถเฮ้ยจะคือบ่ขี่น้ำบ่เคยว่าคือขึ้นยาก แต่ แต่ ขี่น้ำข่อย ว่าขึ้นขั้นนี้ จัง ซะ ขึ้น จ้ะ ง่าย ก็สินั่งเรียง แล้วก็อยากคลายขีด ขึ้นนั่นแหละ ขึ้นนี่ก็ได้ ขึ้นก็คือ แต่ยังคือบ่อยากขี่น้ำข่อย แต่คนบ่อยากขี่น้ำไว้สุกเป็นได้ ไปกับบ่อยากขี่น้ำข่อยพี่น้องรถกับบักแพงๆนั่นเนาะรถบักเท่ๆนั่นเนาะเวลาเนาะ มันเท่อยู่แต่มันขึ้นยากอยู่เลย แล้วก็เหยียบก็คือ ผู้ได้ขึ้นก็โอ้ย30 เห เกี ยี ย ย ร์ บ พอ นี่จะขึ้นนี่ อ่ะ นะ ถือซะ เอาเหยียบขึ้นเหยียบจับแนวข่อยจับบ้าข่อยไปพี่น้องเขาจะเดินทางไปปากเซ่กันเนาะแบบนี้นะ ไป แต่ว่าทางขามมานี่มันจะง่ายเลยพี่น้องดีแต่ว่าทางที่นี่มันบ่เละมันบ่มุ่น มันหักกับฝนต ขีด ก เดียวบัดนี้ รถของแพงๆน้ำมันก็มาเติมหมดเอ้ย ขีดหนึงไปได้40กิโลปากเซ่50กิโล โอ้ยมันก็สิมีปั่นอยู่เนาะ บ่อยากเติมกันเนาะเติมกันก่อนแล้วก็โอ้ทางยังมื่นพี่น้อง ปั่นในว่าทางบ่ได้ โอ้แต่ว่ามันมื่นเด้อบ่อนนี่เนาะเวลา มันเป็นดินอันนั้นเด้ มันเป็นดินดาบเป็นบ่โอ้มันบ่เละอยู่แต่ว่ามันมื่นบ่อน ลองเอารถคือของอันนั้นน้อยๆขึ้นเนาะ เออ ไปสบายจับก็เฮ็ดไว้ที่ขิงแบบย่ามพ้นน้ำอีหยังนี่นะ โอ้ เฮ็ดขิงย่ามพ้นแต่ก็เอามาใส่ ก้อนนี้แหละเอาดินมาถมใหม่มันมื่นๆนะดอดย่ำคนอยู่ประเทศในบ่อนเนี่ยดอดเลยเมื่อถ้ามีไฟเที่ยวมันก็บ่แจกเป็นคอนกรีตน่าเที่ยวน้อยนึงออกไปแล้วก็เป็นห้างแดงธรรมดาห้างแดงมันจะเป็นห้างมันเป็นห้างที่มื่นนะเสือกรักหนา พ้นมันอันนี้ ไปเดินทางแล้วพี่น้องเจอกันเรื่องปากเต้ได้ท่าบรรยากาศระหว่างทางให้เดินน้องว่าคือเขาอาจจะบริษัทได้เพราะว่าระดับผมมีกำหนดใช่ครับใส่หลานตาแล้วคนตาแล้วผิว ใส่คนตาบอด บายเด็กโตปล่อยแล้วบ่นี่มันตายอยู่สิบ่ล่ะ ใช่แดงเลย อุ้ย ไอ้เหี้ยราคาคือสิเด้อพุทธจอด เฮ็ด ทา จั น งซี่ ยังไงนั่นก็ต้องจอดทานก็เป็นสายอะไร ว่าสลอเนาะ ไม่ได้ข่าวพวกกู นิสัยไม่ดีเลย ไปพี่น้องหลังจากกันไปส่งไอ้แซงอยู่ป่าเซ่บาวตู้กันสิขามไปฟังไทยอะไรจะโดนแล้วก็เลยขามไปสิขามไป2 เมตรไปครับน้อยๆขามไปเวียพี่น้องไปเวียแท่นเอื่อยเพราะว่าเอื่อยฮะบ่สบายนะไปบ่ได้เราก็เลยมาเวียแท่นเพิ่นเลยว่าโอ้โดนเราบ่ได้ขามมาพาสปอร์ตจนแมงมุมจับแหละ หอดด่านวังเต่าเนาะที่ขามไป2 เมตรเดี๋ยวเราไปปั๊มพาสปอร์ตก่อนพี่น้องถึงแล้วทุกคนตอนนี้เราก็ปั๊มเอกสารเรียบร้อยเนาะประมาณ30 นาทีเพราะว่าเป็นพักเที่ยงได้สิไปหาเลาะซื้อของรายการ
กลับเนาะมาเบียกมาธุระแล้วก็แป๊บเดียวก็กลับไปโดนแล้วบ่ได้มาพี่น้องหลายเดือนอยู่ต้องเมกครับบ่ได้มาโดนเด้อเลยจนว่าอันนี้ฮอดยามฝนเนาะมาตั้งแต่ตอนหน้าพาสปอร์ตนะประมาณเดือนที่4วันที่18ตอนนั้นจักมายังงานแห่เทียนพรรษานี่บ่ฮู้ว่าสิได้ข้ามมาหรือบ่พี่น้องฟังเบิ่งว่าสิมาอีกหรือบ่แต่ว่าน่าจะบ่ได้มาแล้วข้าวเวียกแล้วพี่น้องเอ้ยงานแห่เทียนนั้นวันที่19หาวันที่23แต่ว่าเฮาข้าวเวียกฮอดประมาณวันที่20ปลายกันท่านก็น่าจะเลยไปเนาะเดี๋ยวเลาะก่อนเลาะตลาดก่อนแปะค่ะผมมีทางมาละวันนี้เดี๋ยวเฮาสีย่างไปตุลาอีกนิดจักหน่อยนะพี่น้องก็เลยว่าโอ้ยย่างฟ้าฝนได้ฮอดละย่างมาตุลาอยู่บขสย่างไปธุระอยู่บขสป่าจ้ำสิย่างมาหอดฝนตกพี่น้องมื้อนี้แบบฝนตกอย่างแห้งเลยเพราะนี่คือแรงงานต่างดาวพากันมาแวะบขส2 เมตรเนาะมื้อนี้บ่มีคนบ่หลายว่าสิมาหาตู้ ATM บ่มีซ้ำบ่าวลาวเที่ยวไทย เที่ยวไทยครั้งแรกในชีวิตชื่อได้บอกน้อยคืออันคือแรงงานต่างดาวต่อหม้อเขาจนสิบ่ให้มันผ่าน ชื่อใดคือดีเดี๋ยวเขาจะย่างไปด่านแล้วก็เมื่อเนาะพี่น้องแล้วเวียกละโอ้ยมาก็ถึงมือฝนตกฝนหับมันตกเบิดมือเลยแล้วนี่หน้าฝน100%แล้วพี่น้อง2 เมตรกับบ่มีคนปานใดเนาะเพราะว่าฝนมันตกแล้วสิย่างหลีไปทางนี้ได้หมุนเพื่อนก็จะไป หมุนตามร่องอันนี้แล้วไปเพื่อหอดด่านนี่ก็เปียกเติบแล้วนี่400 เมตรไปเลยโอ้ยอัพดีกว่ามีผมถามอยู่นี่ต่อจากนี้ไปอันกับสิบเปียกแล้วพี่น้องแค่นี้มันมีห่มใหม่แต่ว่ากับเปียกคือเก่าครับบัวไข่ให้มันหูไปเนาะเหมือนอย่างตากคนเบิดมือกลับละมาบ่ถึง2 ชั่วโมงครับเนาะอันนี้ได้บอกนิดหน่อยไปละมันลงกลับบ้านแล้วทางไปสปป.ลาวคือเห็นแต่ข้าวมารออุบลไปดิมาสมือสมบัติเดี๋ยวไปเข้าไปทำพาสปอร์ตกันพี่น้องมาหอดลาวพี่น้องไปแป๊บเดียวเนาะกะพี่นายเราสิมาตอนแรกพี่น้องก็ได้ว่าบริพอกันอยู่ด่านที่แรกว่าสินัดขอเราอยู่ด่านนะก็มาแล้วว่าไปหอดคำคุณก็ได้ว่าเกาะกันอยู่ปากเซ่ซะแล้วเนาะพี่น้องไปเบียกแป๊บนึงนี่บ่อยากขามปานใดเพราะว่ามันปรับพาสปอร์ตนะพี่น้องหน้าพาสปอร์ตว่าสุกมันสิเบิดแล้ว มันขามดูลายสองนะเลยว่าอันคันแบบว่าคันมันเบิดมันแก่เฮ็ดหยาคณะอยู่บ้านว่าสุก3 สิได้คือแบบเป็นเดือนรายเดือนเลยก็คืออยู่ฝั่งไทยเนาะเฮ็ด7 วันก็ได้ซื่อๆนะมันมีแต่32 36นะ
บ้างมันถือกน้ำเด้อพาสปอร์ตมึงฮะถือกให้มันบ่ได้กันน้ำไว้สิได้เฮ็ดใหม่เอาแข้งเลยไปรถเรารถไทยไปลาวมาไทยฝากรถไว้พี่น้องตัดนาทีตอนแรกเนาะ ถ่ายคลิปอยู่พูดอยู่ประเทศ ถ่ายคลิปตั้งแต่อยู่ละเอาไปหอดไทยมาหอดปากเซ่ อยู่ด่าไหม ล่าสุดอยู่ห้อง ล ไอ้ งไป แส ล ง ง พี่ มา น้อง จังมาปิดบอลเก่าอีกเนาะ ปิดบอลเก่าเฮาไปเวียกอยู่2 เมกามาแวะอยู่ห้องไอ้แสงพี่น้องฝนกระตกเบิดมือตอนพอตกแรงมาอันพี่นายเราก็มาหอดปากเซ่ เจ้าคือ พี่ บ่ น้อง เมื่อเลยเจ้าอยู่หยัง เอายังว่าสิออกไปทั่วเด้ออกไปทั่วกับอันนั้นพี่นายเรา แหมคือบ่เมื่อ ยัง บ่มื้อ พี่นอนน้ำเจ้า เจ้าใด โอ้ยนอนกับบละเดียวแม่พี่น้อ เอา ง แห่งไล่คืนเลย นอนน้ำแนวขึ้นเดียวเป็นยัง บ่ ดอก มาไล่คืนแล้วบ่ เป็นเมื่ออยู่บ้านเพื่อนก็นอนก็บ่าวน้อยเนาะเป็นบ่มีโอกาส หลายคืน ที่เพิ่นหลายคือเนาะ ไหนมีโอกาสแน่ล่ะกันเนาะนี่โลด โอ้ยเดี๋ยวขอสิตีออกไปกินข้าวก็ได้ เอา กินข้าวกลางเลิก มาสิครับมาโทรบอกเด้อ เออ จะตื่นคือแตะเก่าเลย ไปพี่น้องคลิปนี้ก็สิได้เบิดเพียงสมีเด้อพี่น้องบ่าวสุกก็ได้ไปส่งอ้ายแล้วอยู่โรงแรมโฮเทลเนาะแล้วก็ฝากอยู่คุณมื้อแรงจังว่ากันอื่นจังว่ากันว่าอ้ายก็สิไปซิเลอแหน่ไปบอลใดแหน่เนาะก็พอดีทำความรู้จักกันเลย ไป มื้อหน้าพุ่นแหละ คน คนเดียว คน 2 คน ไอ้สิว่าจะไปทางถึงคนเดียว กูอยากไปแห้งเลยดิ ทำไมจะไปหรอกก็ต้องไปเอ้ยบ่ได้ให้ไปนํเด้อ ที่พระเจ้าเด้อเจ้าบ่ได้ไป ขอไป ถูก เจอกันใหม่ที่หน้าเว้ยพี่น้องบ๊ายบายจุ๊บ